นี่วิธีช่างเราจะพามาติดกันศาสตร์ที่บ้านยายนางนำทีมโดยนายช่างใหญ่ ซึ่งมันต้องแก้ปัญหาหน่อยเพราะว่าเวลาฝนตกหนักฝนมันจะสาดเข้าหน้าบ้านนี่เละเทะเลย แล้วก็เราจะยาหลังคามันจะซึมมาจากหลังคาข้างบนเวลาฝนมันสาดเข้าไปแล้วมันก็จะไหลเอาไว้ลงมาเพราะว่าไอซิลิโคนที่อุดมันชำรุดแล้วก็เลยซื้อจะยาซิลิโคนด้วยอันนี้ตัวเชื่อมรุ่นดึกดำบรรพ์ใช้งานได้ดีอยู่นี่ก็โครงหลังคาเหล็กกาวไนท์แต่ว่าทาสีมันเข้าหลังคาน่าจะเป็นแผ่นอะลูซิ่งเดี๋ยวมาดูกันวิธีช่างของจริง
ดีที่แผ่นใสใบนี้โชคดีที่มันมีอันเก่าก็เลยได้เอามาใส่ เสร็จแล้วกันศาสตร์จะคำนวณต้นทุนให้ดูคร่าวๆว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่อาจจะไม่รวมกับค่าแรงให้บางคนที่ว่าสนใจอยากจะทำบ้างจะได้เก็บเงินให้เหมาะกับงบประมาณของเรา